สวัสดีครับตัวนี้เป็น OBD P10 นะครับเป็น OBD Smart Gauge ที่จะเอาไว้โชว์สถานะของเครื่องยนต์นะครับผมซื้อมาใช้เป็นตัวที่2นะสำหรับรถคันที่2นะครับคันแรกก็ใช้รุ่นนี้มานานมากน่าจะประมาณ 7-8 ปีนะครับก็ยังใช้ได้ดีนะผมมีรถเป็นคันที่3แล้วนะครับคันที่1คันที่2ใช้ร่วมกันมาก็ตอนนี้ราวๆ8ปีหรือ9ปีนี่แหละนะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาเขาบอกว่าใช้กับรถยนต์ที่เพิ่งออกผลิตหลังปี 2012 นะครับแต่จริงๆเขามีรุ่นก่อนหน้านี้ซึ่งใช้งานกับรถยนต์ผลิตหลังปี 2006 ก็มีนะแต่ตัวนี้เขาเขียนกำกับไว้ว่าหลังปี 2012 ซึ่งเข้าใจว่าโมเดลใกล้เคียงกันนะครับคลิปนี้มาแกะกล่องให้ดูแล้วก็มาติดตั้งให้ดูสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็สามารถทำตามได้เลยซื้อมาแล้วก็เอาไปเสียบใช้งานนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าตำแหน่ง OBD ของคุณอยู่ตรงไหนนะครับมี OBD หรือเปล่าติดตั้งยากไหมนะครับเขาจะมีสาย OBD มาให้ตัวนี้เป็นพอร์ต OBD นะครับต้องเสียบคาไว้นะถ้าเกิดว่าคุณมีอุปกรณ์อยู่แล้วคุณต้องซื้อตัว Y แยกจาก1เป็น2พอร์ตนะครับตัวนี้เป็นสาย OBD to Mini USB นะครับส่วนใหญ่ Mini USB ก็เป็นกล้องรุ่นเก่านะแต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับเขาไม่ต้องการส่งข้อมูลอะไรมากมายสายชนิดนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็ถือว่ามาตรฐานการใช้งานก็ง่ายทรงก็จะเป็นทรงโบราณนิดหนึ่งตัวนี้จะเป็นกันแดดนะครับมีกันแดดส่องบริเวณที่เป็นจอ LCD นะด้านหลังก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับตัวนี้เป็นคล้ายๆกับวอลลุ่มเด้งซ้ายเด้งขวากดเข้าไปได้นะครับเอาไว้ควบคุมการเลือกตั้งค่าหน้าจอแล้วก็มีตัวนี้เป็นไลท์เซนเซอร์แสงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพอร์ต USB นะครับ Type Mini แล้วก็ด้านหน้าก็จะโชว์ตามที่เขาเขียนไว้หน้าร้านนะครับท่านใดต้องการก็ตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะแล้วก็ในกล่องจะมีซิลิโคนกาวมาให้นะครับเป็นกาวนุ่มๆเอาไว้แปะบนคอนโซลรถมันจะเหนียวๆหน่อยนะครับคุณใช้กาวตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นกาว2หน้าก็ได้นะกาว2หน้า 3M น่าจะไม่ทิ้งคราบตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะละลายหรือเปล่านะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้ตัวคู่มือแนะนำการใช้งานการติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับจริงๆการใช้งานก็ง่ายมากเสียบเข้า OBD ได้เลยเขาบอกว่าเสียบไว้ก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเขาก็จะอ่านค่าจากนั้นก็มาโชว์บนหน้าจอเลือกตั้งค่าได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งด้วยกันนะครับพอร์ต OBD ของรถแต่ละคันก็อยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันนะครับของผมโชคดีอยู่ด้านล่างสามารถที่จะเสียบพอร์ต OBD เข้าไปแล้วก็สายไฟออกทางขวาแบบนี้ง่ายสะดวกเลยครับแล้วก็ค่อยๆเหน็บตามด้านข้างของประตูขึ้นไปทางขวามือนะครับหลังจากเชื่อมต่อพอร์ต OBD เสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณเสียบ USB ด้านหลังเครื่องนะครับอุปกรณ์ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะจะเป็นโหมดพยายาม Connect อยู่นะครับเขาสแกนไปยังพอร์ต OBD อยู่นะผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะตอนนี้ก็เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วกล้องทำงานแล้วนะครับรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะสแกนเจอนะครับถ้าเกิดว่าเราเสียบเอาไว้แล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกครั้งนะครับเขาก็จะสแกนขึ้นมาปุ๊บเจอปั๊บแล้วก็โชว์ขึ้นมาเลยนะครับแต่ตอนนี้คือเราเพิ่งเสียบครั้งแรกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสแกนเจอเลยก็อาจจะสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ก่อนแล้วก็เสียบตัว OBD เข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบ OBD ไว้ก่อนแบบนี้ก็อาจจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับสักพักเดี๋ยวเขาจะเจอเนี่ยครับเจอแล้วเจอ OBD แล้วนะในการเริ่มใช้งานครั้งแรกนะครับเราต้องเลือกภาษาก่อนให้คุณกดปุ่มนี้เลื่อนซ้ายขวาหานะครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมเลื่อนขวาเนี่ยครับเลื่อนขวาจะเจอ English แล้วก็กดลงไปนะกดลงไปข้างในนะครับเลือกภาษาอังกฤษมาแล้วนะโชว์แล้วนะครับตอนนี้ผมชอบใช้โหมดนี้ให้ด้านซ้ายเป็นอุณหภูมิด้านขวาเป็นโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้รถอยู่นิ่งๆนะเราสามารถเลือกหน้าจอได้เนี่ยครับตัวนี้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็จะเป็นแบบนี้เลือกตามชอบเลยเห็นไหมครับเขาก็จะเลือกเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์มาฝั่งนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หรือกดลงไปตรงกลางก็จะเป็นลักษณะหน้าจอนะครับถ้าเกิดกดลงไปตรงนี้กดลงไปตรงกลางกดได้เลยครับไม่เป็นไรไม่พังนะครับกดไปเรื่อยๆเขาจะวนกลับมาที่เดิมแบบนี้ก็มีนะครับกดลงไปอีกทีกดลงไปเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามชอบเลยค่าต่างๆก็ดูตามคู่มือนะครับกลับมาเป็นโหมดแรกนะครับ
เลื่อนซ้ายผมชอบให้ด้านนี้เป็นอุณหภูมินะครับเทมตัวนี้เป็นเวลาเนี่ยครับตัวนี้เป็นอุณหภูมินะ89นะครับด้านขวาผมชอบให้เป็นรอบเครื่องยนต์หรือไม่ก็อื่นๆนะครับเวลาก็ได้ตัวนี้อุณหภูมิเหมือนกันด้านขวาผมชอบให้เป็นโวลต์แบตเตอรี่นะครับก็ตามนี้หรือไม่ก็เป็นรอบเปอร์มินิทก็ได้นะเป็น RPM เป็นรอบเครื่องยนต์นะครับแบบนี้เลยก็ถือว่าเอาไว้ดูตามสะดวกนะครับการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะถ้าเกิดเอาตัวนี้ไปติดก็จะเห็นทันทีทันใดไม่ต้องก้มลงไปดูหน้าเกจวัดของรถยนต์นะครับสามารถที่จะดูบนระดับสายตาได้เลยผมชอบแบบนี้มากกว่าดูง่ายๆเอาไว้ดูอุณหภูมิแล้วก็รอบเครื่องยนต์ตามนี้นะครับรอบเครื่องยนต์ก็ดูสัมพันธ์กับตัวเกจของรถยนต์หรือเปล่าส่วนตรงนี้บางทีของรถยนต์เนี่ยมันจะเป็นแถบบาร์มันจะไม่ชัดเราดูผ่านทางนี้ดีกว่าผ่านทางนี้จะเป็นตัวเลขนะครับชัดๆเลยแล้วก็จำมาตรฐานของไว้ปกติของผมเนี่ยจะต้องไม่เกิน90หรือ91นะ89ก็ถือว่าปกติขับรถเร็วๆก็ไม่เกิน90นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะถ้าเกิดเมื่อไหร่ขึ้นมา95ไม่ต้องเกิน100หรอกก็จะต้องให้ความสนใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอุณหภูมิเฉลี่ยรถยนต์ถึงระบายไม่ทันนะครับตัวนี้น่าจะดีกว่าผมรู้สึกว่าผมมั่นใจเวลาได้ดูอุณหภูมิ89หรือ90อยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้แล้วจำสแตนดาร์ดเอาไว้นี่ครับ90 89 90 89ไม่เคยสูงกว่านี้เลยนะครับนี่คือสแตนดาร์ดรถของผมแล้วนะครับในการกำหนดค่าเพิ่มเติมนะครับให้คุณกดค้างไว้นะกดเข้าไปจะเห็นเมนูนะครับสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูเซตติ้งกดลงไปอีกทีนึงก็จะเห็นเมนูต่างๆสามารถปรับแสงปรับภาษาอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับภาษาก็สามารถปรับได้นะครับภาษาก็มีหลายภาษานะก็จะมีที่เราใช้งานได้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับอื่นๆเสียงแล้วก็อะลามอะไรพวกนี้สามารถปรับได้แล้วก็แสงนะครับอยู่ด้านล่างมีเมนูปรับค่าแสงด้วยนะผมปรับแสงเป็นออโต้นะครับแล้วก็กลับมาสู่รีเทิร์นออกมาเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับกับรถคันใหม่นะครับติดตั้งไว้ทางขวาเช่นเดิมนะครับก็สามารถที่จะดูอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้39องศาอยู่นะครับรอบเครื่องยนต์ก็700 600ถึง900นะครับตัวประมาณก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ดีผมชอบรุ่นนี้ใช้รุ่นนี้รุ่น P10 ทั้ง2คันถือว่าเบสิกดีนะครับแล้วก็อยู่ในระดับสายตาด้วยนะตรงแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆสามารถที่จะดูพร้อมกับเกจของรถยนต์ได้เลยไม่ต้องก้มลงมองนะครับถือว่าสะดวกดีสามารถที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์ดูกระแสตอบรับได้นะคนใช้เยอะมากนะครับรุ่นนี้ถือว่ามาตรฐานและใช้งานได้ง่ายติดตั้งง่ายแล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับรุ่นนี้ถือว่าใช้สะดวกแล้วก็ทนด้วยตากแดดตากฝนถือว่ายังใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ